การเกษตรแม่นยำสูงในยุคปัจจุบันอาศัยโครงข่ายเซ็นเซอร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จำนวนมหาศาลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลผลผลิตซึ่งแม้จะเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญแต่สิ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปคือการใช้แบตเตอรี่ในอุปกรณ์เหล่านี้กลับนำไปสู่ปัญหาขยะอิเล็กทรอนิกส์และมลพิษจากโลหะหนักที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศอย่างรุนแรงนักวิทยาศาสตร์จึงได้รื้อฟื้นเทคโนโลยีเซลล์เชื้อเพลิงจุลินทรีย์เพื่อเปลี่ยนผืนดินให้กลายเป็นแหล่งพลังงานสะอาดที่ทำงานได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องพึ่งพาแบตเตอรี่แบบเดิมคลิปนี้จะพาทุกคนไปพบกับนวัตกรรมแบตเตอรี่จากดินที่จะช่วยแก้ปัญหาขยะแบตเตอรี่ล้นโลกเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมพลังงานสะอาดซึ่งถ้าคิดกันแบบยาวๆวางแผนระดับใหญ่ๆนี่อาจจะเป็นการพลิกโฉมวงการพลังงานของโลกก็เป็นได้ครับเกษตรกรทั่วโลกหันมาใช้แนวทางการทำเกษตรแม่นยำสูงเพื่อเพิ่มผลผลิตและลดการใช้ทรัพยากรแนวทางนี้อาศัยโครงข่ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเซ็นเซอร์ขนาดเล็กที่กระจายตัวอยู่ทั่วฟาร์มเพื่อเก็บข้อมูลความชื้นสารอาหารและสารปนเปื้อนในดินอย่างต่อเนื่องแต่ความท้าทายใหญ่คือข้อจำกัดด้านพลังงานการติดตั้งเซ็นเซอร์ในพื้นที่กว้างหรือพื้นที่ชุ่มน้ำทำให้การใช้แบตเตอรี่ทั่วไปกลายเป็นปัญหาใหญ่ยกตัวอย่างเช่นการทำฟาร์มขนาด100เอเคอร์หรือประมาณ250ไร่เกษตรกรไม่สามารถทยอยเปลี่ยนแบตเตอรี่ในฟาร์มได้ตลอดเวลาการใช้แผงโซลาร์เซลล์ก็มีอุปสรรคเนื่องจากแผงจะสูญเสียประสิทธิภาพเมื่อถูกฝุ่นหรือโคลนบดบังต้องพึ่งพาแสงแดดและกินพื้นที่จัดเก็บข้อมูลจำกัดเหล่านี้นำไปสู่แนวคิดในการดึงพลังงานมาจากสภาพแวดล้อมที่อยู่ใกล้กับจุดที่ติดตั้งเซ็นเซอร์เหล่านั้นการดึงพลังงานจากสิ่งมีชีวิตในดินไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งถูกค้นพบครับย้อนกลับไปในปี 1911 นักพฤกษศาสตร์ MC Porter จากมหาวิทยาลัยเดอรัมได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่โดยเขาสาธิตให้เห็นว่าแบคทีเรีย Escherichia coli สามารถสร้างแรงเคลื่อนไฟฟ้าจากกระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์โดยใช้ขั้วไฟฟ้าแพลตินัมการค้นพบนี้คือจุดกำเนิดของเซลล์เชื้อเพลิงจุลินทรีย์แต่เทคโนโลยีนี้ถูกทิ้งร้างไปนานจนกระทั่งในช่วงปี 1963 ก็มีนักวิจัยชื่อเดลดูคาและทีมงานพยายามสร้างเซลล์เชื้อเพลิงโดยใช้ก๊าซไฮโดรเจนที่ได้จากการหมักน้ำตาลกลูโคสของแบคทีเรีย Clostridium butyricum เพื่อใช้ทำปฏิกิริยาที่ขั้วแอนโดแต่ผลลัพธ์ที่ได้คือไม่มีความเสถียรเพราะกระบวนการผลิตไฮโดรเจนจากจุลินทรีย์ในตอนนั้นคาดเดาและควบคุมได้ยากจนกระทั่งในปี 1976 นักวิจัยที่ชื่อเอสซูซูกิและคณะได้ตีพิมพ์งานวิจัยเกี่ยวกับการตรึงเซลล์ของแบคทีเรีย Clostridium butyricum ตัวเดียวจากปี 1963 ก่อนหน้าเพื่อให้สามารถผลิตก๊าซไฮโดรเจนได้อย่างต่อเนื่องและเสถียรมากขึ้นซึ่งเป็นการแก้ปัญหาความไม่เสถียรของงานวิจัยก่อนหน้าได้อย่างสำเร็จต่อมาในปี 1977 1 ปีให้หลังซูซูกิและทีมงานได้พัฒนาและออกแบบโครงสร้างของเซลล์เชื้อเพลิงจุลินทรีย์ที่ถือว่าเป็นต้นแบบของรูปร่างหน้าตาเซลล์เชื้อเพลิงในยุคปัจจุบันหลังจากนั้นก็มีการวิจัยอย่างกว้างขวางในช่วงทศวรรษที่ 1990 โดยกลุ่มนักวิจัยอิสระอื่นๆและในปี 2004 องค์การ NASA ก็ได้รื้อฟื้นความสนใจเพื่อพัฒนาเซลล์เชื้อเพลิงที่เปลี่ยนของเสียจากมนุษย์ให้เป็นไฟฟ้าสำหรับภารกิจในอวกาศซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการวิจัยระบบสนับสนุนการดำรงชีพแบบปิดเพื่อการเดินทางไกลไปสู่ดาวเคราะห์ดวงอื่นกลไกหลักของระบบนี้ถูกขับเคลื่อนโดยแบคทีเรียกลุ่มพิเศษที่เรียกว่า exoelectrogen ซึ่งมีความสามารถในการถ่ายโอนอิเล็กตรอนออกสู่ภายนอกเซลล์แบคทีเรียกลุ่มนี้มี 2 ตระกูลหลักได้แก่ Geobacter raceae เช่นสายพันธุ์ Geobacter sulfur reducensพวกมันได้รับการยกย่องว่าเป็นต้นแบบเพราะสามารถสร้างโครงข่ายเส้นใยนำไฟฟ้าที่เรียกว่า microbial nanowire เพื่อถ่ายโอนอิเล็กตรอนไปยังขั้วไฟฟ้าได้โดยตรงอีกกลุ่มคือ Chivanella-CE เช่นสายพันธุ์ Chivanella brutifaciens ที่ใช้วิธีหลั่งสารตัวนำอิเล็กตรอนแบบละลายน้ำได้เช่นฟลาวินเพื่อส่งผ่านพลังงานเมื่อจุลินทรีย์ย่อยสลายสารประกอบคาร์บอนในดินในสภาพแวดล้อมที่ไร้ออกซิเจนที่ขั้วแอนโดพวกมันจะปล่อยอิเล็กตรอนและโปรตอนออกมาอิเล็กตรอนจะไหลผ่านวงจรภายนอกเพื่อสร้างกระแสไฟฟ้าไปยังขั้วแคโทดและที่ขั้วนี้อิเล็กตรอนโปรตอนและออกซิเจนจะทำปฏิกิริยารวมตัวกันกลายเป็นน้ำบริสุทธิ์
นี่คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบมีชีวิตที่ทำงานได้ตราบเท่าที่ยังมีอาหารให้พวกมันกินปัญหาหลักที่ทำให้เซลล์เชื้อเพลิงประเภทนี้ไม่ถูกใช้งานจริงในสเกลใหญ่คือความต้องการสภาพแวดล้อมที่มีทั้งความชื้นและออกซิเจนการออกแบบในอดีตมักจะวางขั้วแอนโนดและแคโทดขนานกันในระดับความลึกเดียวกันเมื่อเจอกับสภาพผิวหน้าดินแห้งผากกระบวนการขนส่งไอออนระหว่างขั้วจะหยุดชะงักทำให้การผลิตไฟฟ้านั้นล้มเหลวทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัย Northwestern ใช้เวลา 2 ปีในการพัฒนาและเปรียบเทียบเซลล์ต้นแบบ 4 รูปแบบพวกเขาค้นพบการเปลี่ยนมุมมองทางวิศวกรรมโดยพลิกโครงสร้างของเซลล์เชื้อเพลิงจากแนวนอนมาเป็นแนวตั้งฉากอุปกรณ์ที่ได้มีขนาดเท่ากับหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กขั้วแอนโนดทำจากคาร์บอนเฟลต์ถูกวางราบในชั้นดินที่ชุ่มชื้นเพื่อดักจับอิเล็กตรอนส่วนขั้วแคโทดทำจากโลหะเฉื่อยนำไฟฟ้าถูกจับตั้งทะลุชั้นดินขึ้นมาจนถึงพื้นผิวด้านบนมีฝาครอบจากการพิมพ์3มิติด้วยวัสดุ PLA ที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพช่วยป้องกันฝุ่นอุดตันและเปิดช่องให้อากาศไหลเวียนการออกแบบแนวตั้งนี้สร้างสะพานความชื้นทำให้ขั้วแคโทดส่วนล่างดูดซับความชื้นจากชั้นดินลึกได้แม้ผิวดินจะแห้งมีการเคลือบสารกันน้ำที่ขั้วแคโทดเพื่อให้มันยังรับออกซิเจนเข้าไปป้อนปฏิกิริยาได้แม้เกิดน้ำท่วมขังและเมื่อน้ำลดโครงสร้างแนวตั้งยังช่วยให้แคโทดค่อยๆแห้งอย่างเป็นลำดับเซลล์เชื้อเพลิงนี้ทำงานได้แม้ความชื้นในดินลดลงเหลือเพียง 41%สามารถสร้างพลังงานเฉลี่ย 50-222 ไมโครวัตต์ด้วยแรงดันไฟฟ้าเสถียรระดับ 600 มิลลิโวลต์ซึ่งมากกว่าที่ระบบเซ็นเซอร์ต้องการเฉลี่ยถึง 68 เท่าและมีอายุการทำงานนานกว่าเทคโนโลยีใกล้เคียงถึง 120%นอกจากแบคทีเรียแล้วภายใต้ดินยังมีเชื้อราที่ทำหน้าที่เสมือนเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุแห่งระบบนิเวศเซลล์เชื้อเพลิงจากเชื้อราเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจโดยเชื้อรานั้นมีโครงข่ายเส้นใยที่ช่วยขนส่งอิเล็กตรอนได้อย่างทรงประสิทธิภาพโดยสายพันธุ์ที่โดดเด่นคือเชื้อรากลุ่มที่ทำให้เกิดการผุพังสีขาวหรือโรคเน่าขาวซึ่งสามารถสร้างกระแสไฟฟ้าได้ในระดับสูงโดยเชื้อราเหล่านี้ผลิตเอนไซม์ชื่อว่าแลคเคสเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาชีวภาพที่มีทองแดง4อะตอมเป็นแกนกลางหลั่งออกมาเพื่อย่อยสลายลิกนินตามธรรมชาติความสามารถพิเศษของเอนไซม์นี้คือการสลายโมเลกุลสารพิษที่ย่อยสลายยากเชื้อราในเซลล์เชื้อเพลิงสามารถสลายมลพิษอุตสาหกรรมเช่นสีย้อมสารเคมีเกษตรยาปฏิชีวนะและสารประกอบที่เป็นสารก่อมะเร็งในคราบน้ำมันรวมถึงโลหะหนักอย่างตะกั่วและแคดเมียมซึ่งโลหะหนักเหล่านี้สามารถตกค้างและปนเปื้อนในดินยาวนานนับร้อยปีหากไม่ได้รับการบำบัดด้วยกระบวนการที่ถูกต้องการใช้เชื้อราจึงเป็นการแก้ปัญหาแบบ2ทางคือย่อยสลายมลพิษให้เป็นสารประกอบที่ปลอดภัยพร้อมกับปลดปล่อยอิเล็กตรอนสร้างกระแสไฟฟ้าซึ่งเป็นกระบวนการที่สร้างพลังงานไปพร้อมกับการบำบัดสิ่งแวดล้อมให้สะอาดขึ้นเซลล์เชื้อเพลิงจุลินทรีย์ผลิตพลังงานในระดับไมโครวัตต์ซึ่งน้อยเกินกว่าจะขับเคลื่อนระบบสื่อสารไร้สายทั่วไปอย่าง Wi-Fi หรือบลูทูธทีมวิจัยจึงผสานเซลล์เชื้อเพลิงเข้ากับเทคโนโลยี RF Backscatter หรือการสื่อสารด้วยคลื่นวิทยุสะท้อนกลับผ่านระบบเซ็นเซอร์แอนะล็อกที่ชื่อว่า MARS ซึ่งทำงานเสมือนกระจกเงาอัจฉริยะรับสัญญาณวิทยุจากสถานีฐานและปรับเปลี่ยนความถี่เพื่อสะท้อนกลับหัวใจสำคัญคือวงจรคอร์พิสออสซิเลเตอร์ที่ทำงานบนความถี่200กิโลเฮิรตซ์เมื่อนำสายไฟไปเชื่อมต่อมันจะทำหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์วัดค่าความจุไฟฟ้าหากมีสัตว์ป่าเดินเหยียบสายไฟค่าความจุไฟฟ้าจะเปลี่ยนส่งผลให้ความถี่สัญญาณสะท้อนกลับเปลี่ยนตามทำให้ตรวจจับการเคลื่อนไหวได้แบบเรียลไทม์หากดัดแปลงเป็นเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินค่าความจุจะเปลี่ยนตามระดับน้ำทำให้เฝ้าระวังน้ำท่วมหรือความแห้งแล้งได้ระบบ MARS ต้องการพลังงานเริ่มต้นเพียง 0.385 ไมโครวัตต์ที่แรงดันไฟฟ้า110มิลลิโวลต์เซลล์เชื้อเพลิงจุลินทรีย์สามารถผลิตพลังงานให้ระบบนี้ได้มากกว่าที่ต้องการถึง68เท่าและสะท้อนสัญญาณได้ไกล 12-42 เมตรทำให้ทำงานต่อเนื่องโดยไม่ต้องพึ่งแบตเตอรี่ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเซลล์เชื้อเพลิงจุลินทรีย์นั้นไม่ได้มุ่งหวังที่จะผลิตพลังงานมหาศาลเพื่อขับเคลื่อนรถยนต์หรือให้แสงสว่างแก่เมืองทั้งเมือง
ทว่าผลกระทบระยะยาวคือการพามนุษยชาติก้าวเข้าสู่ยุคหลังลิเธียมอย่างแท้จริงบิลเยนผู้นำทีมวิจัยตั้งข้อสังเกตครับว่าหากในอนาคตอันใกล้มีอุปกรณ์ Internet of Things เติบโตขึ้นจนมีจำนวนนับล้านชิ้นมนุษย์ย่อมไม่สามารถสร้างอุปกรณ์ทุกชิ้นจากลิเธียมโลหะหนักหรือสารพิษที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมได้นวัตกรรมนี้จึงถูกออกแบบมาเพื่ออุดช่องโหว่ดังกล่าวโดยเป็นแหล่งพลังงานปริมาณน้อยที่ยั่งยืนสำหรับขับเคลื่อนเครือข่ายอุปกรณ์เซ็นเซอร์แบบกระจายศูนย์สิ่งที่ทำให้เทคโนโลยีนี้มีความน่าเชื่อถือและเข้าถึงได้ง่ายคือความเรียบง่ายทางวิศวกรรมทีมวิจัยระบุว่าชิ้นส่วนทั้งหมดที่ใช้ประกอบเป็นเซลล์เชื้อเพลิงจุลินทรีย์ต้นแบบสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ช่างทั่วไปซึ่งช่วยให้หลีกเลี่ยงปัญหาห่วงโซ่อุปทานที่ซับซ้อนรวมถึงลดการพึ่งพาแร่หายากทีมวิจัยตั้งเป้าพัฒนาโครงสร้างและชิ้นส่วนของเซลล์เชื้อเพลิงให้ใช้วัสดุที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ 100%เช่นคาร์บอนไฟเบอร์จากมวลชีวภาพและพลาสติก PLA ซึ่งพลาสติกชีวภาพลักษณะนี้สามารถลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกในกระบวนการผลิตได้ดีกว่าพลาสติกจากปิโตรเคมีทั่วไปในอนาคตเราอาจโปรยเซ็นเซอร์นับล้านตัวลงบนพื้นที่ป่าทุ่งนาหรือพื้นที่ชุ่มน้ำเพื่อรายงานความชื้นตรวจจับโลหะหนักหรือเฝ้าระวังไฟป่าตลอด 24 ชั่วโมงอุปกรณ์เหล่านี้จะดึงพลังงานจากจุลินทรีย์ใต้ดินมาใช้สื่อสารและเมื่อหมดอายุการทำงานก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยบำรุงดินโดยไม่ทิ้งสารพิษหรือขยะอิเล็กทรอนิกส์ไว้เบื้องหลัง CBD Daily Oil มีส่วนประกอบหลักจากสารสกัด CBD น้ำมัน MCT และวิตามิน E ซึ่งมีคุณสมบัติที่ช่วยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายและลดความวิตกกังวลแนะนำให้ใช้ครั้งละ1มิลลิลิตรครับโดยหยดใต้ลิ้นหรือผสมกับเครื่องดื่มจะช่วยลดความเครียดและส่งเสริมการนอนหลับที่มีคุณภาพมากขึ้นผู้ใช้หลายท่านพบว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วอาการคิดฟุ้งซ่านหรือความกังวลก่อนนอนลดลงทำให้สามารถนอนหลับได้ง่ายขึ้นครับแล้วเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันครับ